this 1 month that I've been here in this community, living with all of you as family and friends. ฉันอยากจะบอกทุกคนว่าตั้งแต่ฉันมาอยู่ที่นี่จนเวลาเดือนนึงแล้ว that Jesus has won my heart to Thailand. พระเจ้าพระเยซูได้เอาชนะหัวใจของฉันให้หัวใจของฉันนั้นเป็นของประเทศไทย I have fallen in love with this nation and with all of you. ฉันรักประเทศไทยและทุกคนที่นี่ And I'm grateful to God. It is an honor and it is a great privilege and blessing and it's very humbling that God would allow me to know you and allow us to share our lives together here. I'm grateful. This is my gratitude tonight. ฉันรู้สึกได้รับเกียรติมากเหลือเกินฉันรู้สึกปลาบปลื้มใจและเป็นเกียรติที่พระองค์ได้นำฉันมาที่นี่และได้แบ่งปันชีวิตกับร่วมกันกับพวกคุณและมีส่วนร่วมกับทุกคนที่นี่ในค่ำคืนนี้ Thank you, Lord. ขอบคุณพระเจ้า I wanted to share just briefly a little thing. I just finished reading a small book yesterday, actually. ฉันอยากจะแบ่งปันเรื่องเล็กๆสั้นๆนะคะเพราะฉันเพิ่งอ่านหนังสือเล่มหนึ่ง And it was a book about the power of God หนังสือเกี่ยวกับฤทธิ์เดชของพระเจ้า to take what we offer, what we give, and to multiply it. ฤทธิ์เดชของพระเจ้าที่พระองค์นั้นจะนำสิ่งที่เราได้มอบให้กับพระองค์และเพิ่มปริมาณสิ่งที่เรามอบให้กับพระองค์ And in this book, the person who wrote the book was Patricia King. I'm not sure if you know who she is. Patricia King นะคะเป็นคนที่เขียนหนังสือนี้ฉันไม่แน่ใจว่าทุกคนที่นี่รู้จักไหม And she's a fantastic power minister. My husband and I had the privilege to train under her for a couple of years. เขาเป็นคนดังมากที่ประเทศอเมริกาแล้วก็ทั้งอาจารย์สกอตและอาจารย์ดิออนก็เคยที่ร่วมปฏิบัติรับใช้แล้วก็อยู่ภายใต้เขาเป็นเวลา2 ปี And I was reading her book and she was talking about when we give and the power that is released in that giving. และหนังสือที่ท่านอ่านก็จะเป็นหนังสือเกี่ยวกับการที่เมื่อเราถวายแล้วมันมีการปลดปล่อยของฤทธิ์เดชบางอย่าง And she was using the story of very familiar story of the fishes and loaves, feeding of the 5,000. และเขาก็ยกตัวอย่างเกี่ยวกับปลา2 ตัวกับขนมปัง5 ก้อน And in that situation, you guys are all familiar with the story, right? ฉันเชื่อว่าทุกคนที่นี่คุ้นเคยกับเรื่องราวนี้ Yeah, there were many people. The Bible says 5,000 men had come to hear Jesus speak. คือณขณะนั้นมีคน 5,000 คนมาฟังพระเยซูพูด There were probably wives and children in that mix too, but they only record the men, so many people. คือ 5,000 คนเนี่ยเป็นเวลาที่คนยิวในสมัยนั้นนับเนี่ยจะนับแค่ผู้ชายนะคะ5,000 คนก็เป็นผู้ชายแต่จริงๆก็ต้องมีภรรยาของผู้ชายแล้วก็มีเด็กด้วยที่ไม่ได้รวมอยู่ And when the time came and they were very hungry, it was time to eat, but there didn't seem to be any food available, right? แล้วก็เมื่อถึงเวลาอาหารทุกคนก็เริ่มหิวแต่ว่านักหนังไม่ได้มีอาหารที่พร้อมเตรียมพร้อมไว้ So here was Jesus, และพระเยซูก็อยู่ตรงนั้น and his disciples come up to him. และสาวกก็มาที่พระเยซูแล้วก็ทำอย่างที่อาจารย์เขาทำเนี่ยค่ะ Jesus, พระเยซู there's all these people, ดูสิคนเหล่านี้ and they're hungry. เขาหิว Shouldn't we like send them away so they can go find some food to eat? ส่งเขาไปให้ไปหาอาหารกินดีไหม And Jesus was like, no, แล้วพระเยซูบอกว่าไม่ you feed them. เจ้าเลี้ยงพวกเขาสิ And these men, these disciples of his, they kind of freaked out. แล้วก็สาวกก็ตกใจทำไงล่ะ What? ที่เขาแบบนี้ค่ะ Freak out. But it would take so much money to feed all these people. เขาก็เริ่มคิดแล้วบอกว่ามันต้องใช้เงินมากเหลือเกินที่จะเลี้ยงดูคนนี้ Where would we get that much money? แล้วเราไปเอาเงินจากที่ไหนล่ะพระเยซู And Jesus basically was telling them, these people don't need money. จริงๆแล้วพระเยซูกำลังบอกกับสาวกว่าจริงๆคนเหล่านี้ไม่ได้ต้องการเงินหรอก They need food.
ต้องการอาหาร They're hungry, right? เขาหิวไม่ใช่เหรอ He says, what do you have? What do we have? แล้วเรามีอะไรบ้าง And so they said, okay, let's find it. Is there any food here? Does anyone have any food? แล้วพอสาวกถูกถามนั้นคำถามนั้นจากพระเยซูเขาก็เริ่มที่จะค้นหาจากคนทุกคนว่าเรามีอะไรอยู่บ้าง It says this little boy, แล้วก็มีเด็กคนหนึ่ง his mommy probably packed him the perfect little lunch of fishes and some bread for his lunch. คือคงจะเป็นแม่ของเขาที่แพ็คอาหารกลางวันให้เขาก็มีปลากับขนมปัง And here was this little boy. You can have my fishes and you can have my bread. และเด็กคนนั้นเมื่อลูกสาวกมาหาว่าใครมีอะไรบ้างเด็กคนนั้นก็บอกว่าคุณเอาปลาของฉันแล้วก็ขนมปังของฉันได้ This was the first act of faith, this giving that this little boy did. ฉันอยากจะบอกว่าสิ่งที่เด็กคนนี้ได้ทำเป็นการกระทำด้วยความเชื่อ Everything he had, he gave it. นั่นคือการกระทำด้วยความเชื่อเพราะว่าทุกสิ่งที่เขามีเขาให้ And then it says that Jesus accepted this offering from this little boy. He และ took it. ในพระคัมภีร์ก็บันทึกไว้ว่าพระเยซูได้รับ Just ขนม like ปังและปลา tonight, ไว้ our Father accepts our offering that we gave to Him. ก็เหมือนค่ำคืนนี้ที่พระบิดาได้รับเครื่องถวายบูชาที่เราได้มอบถวายกับพระองค์ And it says that Jesus took, I wish we had the fish here. Jesus took that fish and He took those bread and He lifted it up to heaven. และพระเยซูก็ทำอย่างนี้ในครั้งที่คือพระองค์นำอาหารที่เด็กมาถวายคือปลาแล้วก็ขนมปังแต่อาจารย์ได้ใช้งอกนะคะก็คือเหมือนกับพระเยซูทำสิ่งนี้แล้วก็ยกขึ้นที่พระบิดา He took something in this physical realm that was so small and would not feed 5,000 people. คือสิ่งที่พระเยซูทำนะขณะนั้นก็คือพระเยซูเนี่ยได้หยิบสิ่งที่อยู่ที่มองเห็นได้เนี่ยขึ้นไปแล้วก็จริงๆแล้วสิ่งที่มองเห็นได้นั้นไม่สามารถเลี้ยงคน 5,000 คนได้หรอกแต่ว่าพระองค์ได้ถวายให้กับพระบิดา And He lifted to the one who can make all things possible. พระองค์ได้ยกให้กับพระบิดาผู้ทรงสามารถทำให้ทุกสิ่งนั้นเป็นไปได้ And He spoke a barucha, that's the Hebrew word for blessing, over this food. และพระองค์เป่าประกาศบารุคานั่นเป็นภาษาฮีบรูที่แปลว่าพระพร And when He blessed this food, He then gave it back to His disciples and He put it in their hands. เมื่อพระองค์นั้นอวยพรบารุคา Now, อาหารนี้แล้วพระองค์ก็มอบให้กับสาวก when Jesus spoke the blessing over that food, that barucha, it didn't change in His hands. It was still the same fishes and loaves in His hands. อาจารย์อยากจะให้ทุกคนรู้ว่าในขณะที่พระเยซูเนี่ยได้พูดการอวยพรลงไปหรือบารุคลงไปในปลาและขนมปังนั้นยังไม่ได้เกิดการเพิ่มปริมาณขึ้นนะคะ He handed those 2 little fishes and those few loaves to His disciples and He said, give it to the people. ปลายังเป็น2 ตัวเหมือนเดิมแล้วก็ขนมปังยังเป็น5 ก้อนเหมือนเดิมแล้วพระองค์ก็ยื่นไปให้กับสาวก And as they gave it to the people, it kept being there. Like give a fish, and then there was another fish, and they give a fish, and there was another fish, and they give a fish, and there was another fish, and it just kept going and kept going and kept going and kept going. แต่ในขณะที่สาวกนั้นเริ่มที่จะให้อาหารกับคนไปให้ปลาไปก็ปลาก็เพิ่มขึ้น It kept going so much that when everyone was full, and they said they ate to their fill, they were full. ก็คือการเพิ่มปริมาณเกิดอย่างเนี้ยไปอย่างต่อเนื่องจนทุกๆคนเนี่ยอิ่มมาก When they were finished, they collected everything that was left, and there were 12 baskets, bushel baskets, probably baskets at least this tall, full of fishes and ๆและ bread. หลังจากทุกคนอิ่มมากๆแล้วเขาก็เก็บอาหารที่เหลือได้12 ตะกร้าใหญ่ๆเลย Yeah, and so this is the power of our God. นี่ Now, คือฤทธิ์เดชของพระเจ้าของเรา this is happening today. นี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นในวันนี้ด้วยเช่นเดียวกัน This actually, Patricia King in her book shares how she made a small chicken for dinner one night. คือนี่คือสิ่งที่แพทริเชียคิงเนี่ยเขาเขียนแล้วก็แบ่งปันว่าสิ่งนี้เกิดขึ้นใน
ชีวิตของเขาในขณะที่เขาเนี่ยทำไก่ตัวเล็ก Her husband brought home 19 people for dinner without telling her. แล้วปรากฏว่าสามีของเขานำคนมาด้วยนำคนมากินอาหารด้วย19 คน She said she was a little like the disciples, kind of going, ah! และในหนังสือเธอก็เขียนอธิบายว่าเธอรู้สึกเหมือนกับสาวกรู้สึกตกใจว่ามันจะทำยังไงเนี่ยคือคนตั้ง19 คน So she took the chicken and she cut it into many pieces. แล้วเธอก็หั่นไก่ตัวเล็กๆเนี่ยให้ได้หลายชิ้นเยอะชิ้นมากที่สุด And she just took that chicken and she lifted it up to God and she blessed it. She prayed and said, God, just make this enough for everybody. และเมื่อเธอแบ่งหั่นเป็นชิ้นเล็กๆแล้วเธอก็ยื่นให้กับพระเจ้าและบอกพระองค์ว่าขอพระองค์นั้นทำให้เพียงพอกับสำหรับทุกคน And then they passed it around the table and she said the first person took a big helping of chicken, like maybe a whole quarter of the bird. แล้วก็เมื่อเธอเนี่ยนำจานไก่ไปเขาก็ยื่นให้กับคนแรกเนี่ยตักไป1 ใน 4ของ And she thought, oh no, what are we going to do? There's not going to be enough chicken. แล้วเธอก็คิดในใจว่าโอ้ฉันจะทำยังไงเนี่ยมันจะต้องไม่พอแน่ She didn't even really believe, she really didn't คือ think. สิ่งที่เขาเขียนบรรยายเนี่ยจะเห็นว่าเขาก็ยังไม่ได้เชื่อนะว่าพระเจ้าจะเพิ่มปริมาณ But she willingly gave and she had blessed it. แต่สิ่งที่เขาทำก็คือเขาเนี่ยเป็นใจที่จะถวายแล้วก็เป่าประกาศการอวยพรนั้น She said the next person took a big helping also. แล้วคนที่สองก็ตักใหญ่ตักเยอะเหมือนกัน And the next person did the same thing, took a big helping of this chicken. แล้วก็คนที่สามก็ตักเยอะเหมือนกัน She said it went around the whole table. Everyone ate their fill. And when it got back to her, it was still a whole chicken. แล้วก็ทุกคนก็ตักเยอะกันทุกคนเลยแต่จนมาถึงเธอซึ่งเป็นคนสุดท้ายอ่ะยังเหลือไก่ทั้งตัวอยู่ And she said she and her family ate on that chicken for 3 more days. It kept multiplying. แล้วสิ่งเนี้ยก็เพิ่มปริมาณเนี่ยก็เพิ่มไปเรื่อยๆจนครอบครัวของเธอทั้งครอบครัวเนี่ยกินไก่อีก3 วันไก่ตัวเดียวกัน Thank you, Lord. And there are other missionaries who have experienced the same thing where God in His faithfulness just multiplies and multiplies. แล้วก็มีมิชชันนารีคนอื่นเช่นเดียวกันที่มีประสบการณ์แบบเดียวกันที่อาหารเนี่ยมันเพิ่มปริมาณขึ้นตลอด Now this isn't just a principle for food and fishes and loaves. คือสิ่งที่ฉันแบ่งปันเนี่ยไม่ใช่เป็นหลักการเฉพาะอาหารเท่านั้น God will do it with our money. พระองค์จะทำเกี่ยวกับเงินของเราที่จะเพิ่มปริมาณได้เช่นเดียวกัน He'll do it with our time. แล้วก็เวลาของเราเช่นกัน He does it. Oh yeah. We have a wild story where God multiplied Scott's business cards. They just kept being multiplied. เราก็มีเรื่องอัศจรรย์เกี่ยวกับเรื่องนามบัตรของอาจารย์สกอตที่นามบัตรของอาจารย์สกอตเนี่ยเพิ่มปริมาณขึ้นเอง And yeah, it was crazy. It went on for years. He didn't run out of business cards as God kept multiplying them. คือแม้กระทั่งนามบัตรของอาจารย์พระเจ้าก็ทำให้เพิ่มปริมาณไม่เคยหมด And so what we give willingly and we bless before the Father, He then for us and for the world around us multiplies it to satisfy our needs and our desires and even more left over. สิ่งที่ฉันอยากจะแบ่งปันวันนี้ก็คือเมื่อเราเนี่ยมอบถวายสิ่งหนึ่งสิ่งใดด้วยความเต็มใจและเราอวยพรสิ่งนั้นจะสามารถเพิ่มปริมาณได้ตลอดและไม่มีวันหมดไม่ว่าแล้วก็ไม่ใช่แค่อาหารแต่ว่าเป็นได้ทุกสิ่ง So tonight we're going to do, if you have offerings, we're going to bring our offerings and then we have all the food and things that we brought. And Scott is going to pick something and lift it to God as a representative of everything. And he's going to speak the blessing over those things. And then we're going to watch God this month multiply many things in your lives. I really believe that we are going to have stories come back from all of you of how God multiplied provision in your life. และในค่ำคืนนี้อาจารย์สกอตก็จะเป็นตัวแทนแล้วก็เลือกเป็นแค่ส่วนหนึ่งส่วนใดของสิ่งที่เรามอบประทานเป็นตัวแทนแต่ว่าให้ถือว่าสิ่งที่เมื่ออาจารย์
มอบถวายให้กับพระเจ้าให้ถือว่าของเราก็ถูกมอบถวายด้วยเช่นเดียวกันและอาจารย์ก็จะอวยพรกับสิ่งที่เราทุกคนที่นี่เต็มใจอย่างยิ่งที่จะมอบถวายให้พระเจ้าและเราเชื่อว่าทุกคนจะกลับมาเป็นพยานสำหรับสิ่งที่พระเจ้าได้เพิ่มปริมาณให้กับเรา Thank you, Lord Jesus. All right, so if you have any monetary offerings you want to give, you can bring them up now as Scott comes, and then we're going to bless everything. และ Okay? ถ้าทุกคนมีอะไรที่ต้องการมอบถวายอาจจะเป็นเงินหรือว่าเป็นอะไรก็ตามที่ทุกคนต้องการมอบถวายตอนนี้สามารถนำมาไว้ตรงนี้ได้เอาไว้ข้างหน้าแม่พี่ก็อยากได้แต่ไม่โซผมบอกต่อไปเด็กทุกคนนี้จะรับใครบ้าง Little Samuels, right? Little Samuel. ถ่ายรูปไว้บ้างนะ So Lord, we lift up our offerings tonight. We lift up our offerings of food. ให้กับพระองค์เรายกเงินทองและก็สิ่งของอาหารทั้งหมด We lift up our money offerings to you, Jesus. เราขอมอบเงินให้กับพระองค์พระเยซู We lift up the eggs. We lift up the eggs. เราขอมอบไข่ให้กับพระองค์ We lift up the coconuts. เราขอมอบมะพร้าวให้กับพระองค์ Thank you, Lord. ขอบคุณพระองค์ We lift up the babies to ขอย you, ก God. เด็กๆทั้งหลายให้ We กับพระองค์ bless as an offering to you ข tonight. ออวยพรพระองค์ We bless the babies. เป็นดังเครื่องถวายบูชาพระองค์ Thank you, ค่ำคืน Lord. นี้ We come as a living offerings to you tonight. เรามาหาพระองค์เป็นเครื่องถวายบูชาที่มีชีวิตในค่ำคืนนี้
Oh yeah, and all around the tongues, and all the orange juice, and all the watermelons. และทุกสิ่งทุกอย่างพระเจ้าน้ำผลไม้ทุกสิ่งและทุกสิ่งทุกอย่างที่เรานำมามอบถวาย We lift them up before you, God. เราขอยกไว้ And we ask, God, that you ม will อบให้กับพระองค์ multiply, multiply, multiply. เราขอพระองค์เพิ่มปริมาณสิ่งเรามอบถวายไว้กับพระองค์ Multiply to your kingdom, God. เพิ่มปริมาณเพื่ออาณาจักรของพระองค์ Multiply for your purposes, God. เพื่อวัตถุประสงค์ของพระองค์และน้ำพระทัยของพระองค์ Multiply for your people here. เพิ่มปริมาณเพื่อคนของเราที่นี่และเพื่อประเทศชาตินี้ And for the salvation of Thailand. และเพื่อความรอดของคนในประเทศไทย God, let it begin here. Let it begin here. ขอเริ่มวัน Yahshua. นี้พระเจ้าขอให้สิ่งนั้นเกิดขึ้นในวันนี้ที่นี่ Let the rain begin here. เรา Blessing. ขอบคุณพระองค์ขอบคุณพระองค์ขอบคุณพระองค์ Blessing. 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 อวยพรพระองค์ Blessing. ขอบคุณเจ้าอวยพร Thank you, Lord. We all stand before you, Jesus. เรายืนอยู่หน้าพระองค์พระเยซู We say all for you, God. เราบอกว่าทั้งหมดเพื่อพระองค์พระเจ้า All for you, ทั้งหมด Jesus. เพื่อพระองค์ Holy God. And even the boys. Oh, up for special. แล้วก็เด็กผู้ชายคนนี้ด้วย All for you, God. ทุกสิ่ง All ให้ for แก่ you, พระองค์ Jesus. ทุกสิ่งเพื่อพระองค์ Thank you, Lord. ขอบคุณพระ In องค์ Jesus' name. ในนามพระเยซู Amen. อาเมน When God commanded us at the beginning of the creation of the world to be fruitful and multiply, พระองค์ได้ตรัสในปฐมกาลสั่งมนุษย์ว่าจงเพิ่มปริมาณขึ้นจงมีลูกดกและเพิ่มปริมาณขึ้น He wasn't just talking about our wombs and the multiplication of children in the earth. พระองค์ไม่ได้ตัดสิ่งนั้นกับแค่การที่มีลูกมากขึ้นเท่านั้น He was setting a principle and a power and a command with a blessing upon the lives of humanity. พระองค์นั้นได้ตั้งกฎของพระองค์ไว้ที่เกี่ยวข้องกับ It is the job of humanity to be fruitful and to multiply. ให้กับมนุษย์ทุกคนที่มนุษย์ทุกคนนั้นจะมีผลมากแล้วก็เพิ่มปริมาณเพิ่มจำนวนขึ้นบนโลกนี้ And so that blessing is upon our lives and that command upon our lives tonight. May we receive it. ดังนั้นการอวยพรและคำสั่งของพระองค์นั้นอยู่เหนือชีวิตของพวกเราและเรารับคำอวยพรนั้นและคำสั่งนั้นของพระองค์ So as you willingly give this percentage of your first fruits, God says, a blessing upon your homes, a blessing upon the remainder of your fruits, the other 90%. เพราะว่าเราทั้งหลายที่นี่นั้นเต็มใจเหลือเกินที่จะมอบ 10% ของเราให้แก่พระองค์และพระองค์ตรัสว่าพระองค์จะอวยพรใน 90% ที่เหลือ Blessing upon your money and your finances, your jobs, promotions coming, unexpected monies coming from unexpected places. การอวยพรจะเกิดขึ้นการเงินอย่างอัศจรรย์จะมาจากที่ที่เราไม่คาดฝันมาก่อนการงานการเลื่อนตำแหน่งก็จะเกิดขึ้น I just declare over you increase and promotion and greater blessings poured out. ฉันขอฝากประกาศอยู่เหนือทุกคนที่นี่ถึงการเพิ่มปริมาณการได้รับการโปรโมทแล้วก็ทุกๆสิ่งนั้นจะได้รับพระพรที่เพิ่มขึ้นรุ่งเรืองขึ้น Thank you, Lord God. And so the next time when we come back together to celebrate again next month, the new moon is on the last day of this month, on Saturday, August 31st. So that should be the next celebration. We want testimonies of how God has increased and multiplied your ครั้ง life. หน้าที่เราจะมาเจอกันเพื่อเฉลิมฉลองถวายผลแรกจะเป็นวันที่31 สิงหาคมและฉันเชื่อว่าทุกคนจะมีคำบรรยายมาให้เล่าให้ทุกคนฟังกัน
Okay? โอเค Yeah. So be expectant of the goodness of God in your ให้ life. เราคาดหวังกับความแสนดีของพระเจ้าที่จะเกิดขึ้นในชีวิตเรา Amen. One last time tonight. Go in God's blessing. Thank you, Jesus. ไปด้วยพระพรของพระเจ้าไปพร้อมกับพระพรของพระองค์ ขอบคุณมากค่ะขอบคุณสำหรับทุกคนที่มาแล้ว Thank you for coming. Thank you for sharing. ขอบคุณที่มาแล้วขอบคุณที่เอาอาหารมาแบ่งปันแล้วขอบคุณที่ถวาย Thank you. Bless you. พระเจ้า